เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตติ้งWi-Fi ของโดรนนะครับของโดรนรุ่น S70W นะครับวิธีการทำคือเปิดออนตัวโดรนแล้วหรือคาลิเบรตเสร็จแล้วนะครับกดเข้ามาที่การตั้งค่านะครับไปที่ Wi-Fi นะครับเปิด Wi-Fi on นะครับและมันก็จะจับนี่ครับตัวโดรนชื่อตัวโดรน SJ GPS 172นะครับไปไหนนี่ครับ SJ GPS 172E36นะครับกดเข้ามาที่ชื่อโดรนนะครับมันก็จะทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับจากนั้นให้เราไปที่แอปของตัวโดรนก็จะชื่อ SJ GPS ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ครับกดเข้ามาปุ๊บให้เลือกรุ่นซีรีส์ที่ถูกต้องนะครับเป็น S70W นะครับจากนั้นกดเข้าที่คอนโทรลเลอร์นี่นะครับภาพก็จะมาเรียลไทม์แล้วอันนี้ก็จะเป็นการต่อในส่วนของ Wi-Fi เข้าที่มือถือนะครับให้มือถือเป็นหน้าจอนะครับนี่ก็ปุ่มคอนโทรลกรณีเราใช้มือถือเล่นนะครับอันนี้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ้างแทรกเราก็ยกเลิกนะครับแล้วก็นี่ครับสังเกตว่าโดรนจะมองเห็นเรียลไทม์ผมยกโดรนขึ้นลงนะครับแล้วก็ถ้าเราจะให้กล้องนะครับมุกขึ้นลงก็กดตรงนี้ครับกล้องมันก็จะขึ้นลงได้อัตโนมัตินะครับโยกเลยนะครับดูจากภาพจากมือถือนะครับว่ากล้องโยกขึ้นลงแล้วอันนี้ก็จะเป็นการต่อ Wi-Fi โดรนกับตัวรีโมทนะครับ